มาในส่วนของการประมาณราคางานระบบสื่อสารนะครับงานระบบสื่อสาร งานระบบสื่อสารเนี่ยนะครับมีระบบอะไรบ้างนะครับก็มีไฟอะลามนะครับมีระบบ Public Address เสียงประกาศทั่วไปมีระบบ AV ก็คือเสียงประกาศเสียงเสียงลำเสียงระบบเสียงในห้องประชุม Conference ระบบ LAN หรือ Network ระบบโทรศัพท์ ระบบ MATV ระบบ CCTV และระบบ Security ก็มีในส่วนของเบอร์ก้าอะลามพานิกอะลามอะไรต่างๆเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับแล้วก็พวกอินเตอร์คอมพวกเนิร์ดคอพวก Emergency Call Master Clock แล้วก็ Building Automation ที่เราจะเรียนกันณวันนี้นะครับอันแรกเลยครับระบบไฟอะลามที่เป็นยาขมหม้อแรกที่น้องๆจะต้องถอดนะและอยู่กับมันสักพักใหญ่ๆนะครับโอเคเข้ามาใหม่ใช่ไหมถอดไลติ้งได้สักพักหนึ่งขยับมาถอดไฟอะลามถอดไฟอะลามมันก็ง่ายในส่วนหนึ่งถ้ามันเป็นระบบโซนแต่มันจะเป็นยากก็ต่อเมื่อมันเป็นระบบ addressable นะครับนะสิ่งแรกที่เราจะต้องจัดหาที่อยู่ใน Build Queue นะครับหลักๆก็คือตู้ FCP หรือย่อมาจาก Fire Alarm Control Panel นี่คือตัวแม่เลยครับนี่คืออุปกรณ์หลักเลยครับต้องดูให้ออกว่าอยู่ตรงไหนและสเปคเป็นแบบไหนต่อมาส่วนใหญ่แล้วมันจะมีตู้ Annunciator ด้วยนะครับนะตู้แสดงผลเป็นกราฟิกหรือเป็นแสดงผลระยะไกลอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นแบบไหนต่อมาอุปกรณ์เริ่มสัญญาณหรือ Input นะ Input และอุปกรณ์แจ้งเหตุหรือ Output นะครับตัวนี้เป็นเซนเตอร์ FCP เป็นเซนเตอร์ตัวนี้ Input ตัวนี้ Output เราต้องดูให้ออกว่าดีไซเนอร์ออกแบบอุปกรณ์เริ่มสัญญาณเป็นอะไรและอุปกรณ์แจ้งเหตุดีไซเนอร์ออกแบบมาเป็นอะไร หลังจากนั้นถ้าตู้มันเป็นระบบที่ระบุตำแหน่งได้เขาเรียกว่า addressable มันจะต้องมีโมดูลด้วยนะแต่ถ้าเป็นตู้ระบบโซนมันจะไม่มีตัวนี้เลยเดี๋ยวอะไรคือตู้โซนอะไรคือตู้ address ค่อยว่ากันอีกทีต่อมาสายสัญญาณและช่องเดินสายที่จะต้องอยู่ใน build queue และสุดท้ายครับระบบ communication ทุกระบบที่ผมกำลังพูดอยู่ต่อไปทั้งนี้ทั้งหมดใน build queue จะมีตัวห้อยท้ายคำว่า test and commissioning ทำไมเป็นอย่างนั้นครับโดยส่วนใหญ่ระบบสื่อสารผู้รับเหมาไม่มีคนงานหรืออินจิเนียร์ที่ดูแลระบบนั้นโดยตรงเรามีหน้าที่แค่ติดตั้งสุดท้ายแล้วพอติดตั้งเสร็จเจ้าของโปรดักต์หรือคนที่ขายผลิตภัณฑ์นั้นจะส่งเจ้าหน้าที่มา Test and Commissioning ระบบทั้งหมดดังนั้นในใบเสนอราคาของซัพพลายเออร์เกือบ100%จะมีค่า Test and Commissioning อยู่ด้านท้ายด้วยเราก็ต้องเอาตัวราคาตรงนี้มาใส่ไว้ในบิลคิวของเราด้วยแต่ถามว่าทำไม Power ถึงไม่มี Power ส่วนใหญ่และผู้รับเหมาก็จะเป็นคนแอบสอบในส่วนของตรงนี้เองแต่ว่าประเทศสายถ้าเมกสายเมกอะไรพวกนี้เราเหมือนกับเป็นฟรีออฟชาร์จอยู่แล้วในการติดตั้งที่เราเหมือนต้องเป็นรูทีนเทสที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับนะอะไรประมาณนั้นดังนั้นพอมันเป็นเราไปเอาบิลคิวของซัพพลายเออร์ที่ขายระบบสื่อสารมาทั้งก้อนเนี่ยเราก็ต้องเอาแกะของเขารายจ่ายทั้งหมดที่เราไปจ้างเขามาทั้งหมดโชว์ในบิลคิวเราด้วยโอเคไหมก็จะเป็นประมาณนั้นทีนี้มาดูครับองค์ประกอบของระบบไฟอะลามมีอะไรบ้างก่อนที่จะถอดระบบไฟอะลามเป็นต้องรู้จักองค์ประกอบก่อนอันแรกตัวแม่ก็คือ FCP ตัวที่สองคือแบตเตอรี่ถามว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยเราต้องถอดไหมว่ามันกี่แอมป์ฮาวเกี่ยวอะไรไม่ต้องอันนี้มันอยู่ในตู้โดยทั่วไปแล้วนะครับซัพพลายเออร์เราให้เครดิตเขาว่าเขาจะต้องคำนวณแบตเตอรี่ให้ cover มาตรฐานบอกว่าสแตนบายถ้าไฟดับ1 วัน24 ชั่วโมงต้องสแตนบายได้แต่ตอนที่ไฟดับแล้วเกิดเพลิงไหม้เกิดขึ้นเขาต้องจ่ายแบตเตอรี่เนี้ยต้องจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์แจ้งเหตุเช่นเบลเช่นลำโพงเช่นอ่า
อนหรือตัวแรมต่างๆ ได้ไม่น้อยกว่า15 นาทีนี่คือมาตรฐานกำหนดดังนั้นซัพพลายเออร์จะต้องเป็นคนออกแบบทั้งหมดว่าให้มันเท่าไหร่ต่อมาภาค Input นะครับเราจะเรียกมันว่าตัวเริ่มสัญญาณมีทั้งแบบที่เป็นออโตเมติกก็คืออัตโนมัตินะครับเดี๋ยวดีเทลแต่ละตัวจะพูดอีกฟรีกับที่มันเป็นปุ่มกดหรือแมนนวลอัตโนมัติก็คือรอให้ไฟไหม้แล้วดีเทคเตอร์มันดีเทคได้ดีเทคควันได้ดีเทคความร้อนได้ดีเทคอะไรก็แล้วแต่เปลวเพลิงได้นั่นก็รอให้มันดีเทคอัตโนมัติอีกตัวหนึ่งเป็นแมนนวลก็คือเรากดครับเรากดมันเราเห็นไฟไหม้เรากดมันนะครับก็มีเป็นรูปแบบของเป็นแบบนี้ก็ได้เป็นปุ่มกดหรือเป็นคันโยกหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้เป็นลักษณะของแมนนวลต้องไปกดนะครับต่อมานะครับต่อมา output นะครับoutput ก็อาจจะเป็นเบลนะครับเป็นแรมนะครับแรมนี่เรียกว่าสโตปนะครับหรือเป็นฮอนนะครับหรือเป็นฮอนก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็จะมีระบบประจนเพลิงซึ่งไฟอะลามพอดีเทคได้แล้วเนี่ยมันก็จะมีไดคอนแทค NONC อยู่นะครับปกติเปิดอยู่แล้วถ้ามันไฟอะลามทำงานมันก็จะปิดมีปกติเปิดปกติปิดอยู่นะเอาสัญญาเอาไดคอนแทคพวกนี้ไปสั่งให้ลิฟต์ลงมาข้างล่างสั่งให้เพชเชอร์ไหลแฟนทำงานสั่งให้ตัวพัดลมดูดอากาศทำงานหรือสั่งอะไรต่างๆที่เริ่มต้นมาจากไฟอะลามส่งเข้าไปนะครับสายทุกนี้จะเป็นสายอยู่ในสโคปของงานไฟฟ้านะครับนะเอ่อแล้วก็เป็นสายทนไฟด้วยอันนี้เช่นกันนี่ก็เป็นสายทนไฟด้วยแต่ฝั่งนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นสายทนไฟเป็นสาย IEC 01ทั่วไปได้เพราะพอมันเกิดทำงานเสร็จแล้วมันไม่มีหน้าที่แล้วไฟจะไหม้ก็ไหม้ไปแต่อันเนี้ยต้องผจญเพลิงต้องส่งสัญญาณได้ตอนไฟไหม้อีกตัวหนึ่งก็คือตู้แสดงผลเช่นเราเดินเข้าไปที่ตู้เนี้ยเรามองไม่ออกเลยครับว่าพื้นที่ไหนยังไงดูแค่ว่าโซน 1โซน 2โซน 3อาจจะต้องมีตู้กราฟิกโชว์สเตตัสว่าห้องไหนตึกไหนนะครับหรือโซนไหนหรือถ้ามันเป็นระบบใหญ่ๆอาจจะเป็นตู้คอมพิวเตอร์เป็นคอมพิวเตอร์นะครับเป็นคอมพิวเตอร์นะครับหลักการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับองค์ประกอบดังนั้นเราจะต้องมีทั้งหมดอยู่ในบิลคิวมาดูอุปกรณ์ตรวจจับที่เป็นออโตเมติกอันแรกก่อนอยู่ในหมวดของ Smoke Detector